จุดขาเกจไม่ควรวัดนะครับดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับอาจจะไปรบกวนคลื่นสัญญาณเขาในหลายๆคลิปที่ผมเคยบอกไปนะจากการซ่อม power supply นะครับแรกๆน้นนะครับจุดขาเกจนะครับไม่ควรใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ไปวัดอนาล็อกก็ไม่ควรไปวัดนะครับเพราะมันจะเป็นการไปเสริมนะครับไปเสริมคลื่นสัญญาณนะครับอาจจะทำให้มอสเฟตระเบิดได้อันนี้ก็บอกการแชร์กันนะครับในกลุ่มเพื่อนช่างนะเพื่อนๆ FC แม้เราอยากรู้ขนาดไหนตอนที่ทำงานคู่กับไฟไฮโวลต์ไม่ควรวัดครับผมสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับการซ่อม power supply นะครับอาจจะทำให้ได้รับอันตรายได้นะครับเนื่องจากเป็นไฟฟ้ากระแสสูงแรงดันสูงนะครับเป็นไฟไฮโวลต์นะครับอาจจะทำให้ผู้ชมเนี่ยนะครับถ้านำความรู้ชุดนี้นะครับไปตรวจซ่อมเองเนี่ยอาจจะเกิดได้รับอันตรายได้เพราะฉะนั้นจะต้องทำด้วยความระมัดระวังนะแล้วก็ใส่ถุงมือนะครับเซฟตี้ทุกครั้งนะครับแล้วก็จะต้องมีปลั๊กการระเบิดนะอะไรประมาณนั้นนะครับเรามาต่อกันนะครับ EP นี้จะเป็น power supply ตัวนี้นะอาการเป็นไงนะครับผมเปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับดูไฟเส้นสีม่วงกันเลยผมเปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับดูไฟเส้นสีม่วงกันเลยนะครับเนี่ยนะครับสแตนบายไม่ออกนะครับนี่เปิดแล้วนะนี่ปิดนี่เปิดแล้วนะครับไฟสแตนบายไม่ออกนะครับยิงยาวไปเลยนะถอดปลั๊กมาดูนะครับไฟกระแสสลับมากระแสสลับเข้าเรียบร้อยนะ230โวลต์นะครับ230โวลต์นะครับเข้าปกตินะครับปกตินะครับสแตนบายไม่ออกนะครับไม่ต้องพูดถึงไฟสวิตช์ power on เลยนะครับสวิตช์ power on ก็คือเส้นสีเขียวนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับสวิตช์ power on ไม่มีแน่นอนนะครับไฟสแตนบายไม่ออกแต่สวิตช์สแตนบายไม่ออกนะสแตนบายไม่ออกแต่มีไฟ PS on จริงไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเส้นสีเขียวนะครับเส้นสีเขียวมีไฟ power on แต่สแตนบายไม่มีแต่ power on กระเพื่อมนะเห็นไหมครับ power on กระเพื่อมเป็น4โวลต์นะครับ4โวลต์กระเพื่อมนะครับชักอีกทีนะครับเป็น4โวลต์นะครับมีไฟ power on แต่ไฟ standby ไม่มีเห็นไหมเนี่ยอาการแปลกๆนะมีไฟ power on แต่ standby ไม่มีแบบนี้ลองจัมป์ออนดูจะเป็นยังไงนะครับจะตุ้มหรือเปล่านะครับก็ต้องไล่ระบบก่อนนะครับไม่ควรจะจัมป์ออนนะเนี่ยมันกระเพื่อมอยู่แสดงว่ามันช็อตนะครับเนี่ยอาจจะเป็นโวลต์ลอยนะครับอาจจะเป็นโวลต์ลอยหรือโวลต์หลอกนะครับให้เราหลงทางนะครับมันอาจจะไม่มีก็ได้ 3.3 โวลต์เนี่ยอาจจะเป็นแค่แรงดันลอยๆออกมาแล้วกระแสต่ำๆในระดับมิลลิแอมเท่านั้นเองแต่เมื่อเวลาเรากดจัมป์ออนเนี่ยนะครับโอเคกระแสมันก็หายไปอยู่แหละแต่ว่ามันลักษณะกระเพื่อมแบบนี้แสดงว่าผิดสังเกตแล้วแบบนี้ห้ามจัมป์นะถ้าเป็นกระเพื่อมแบบนี้นะครับถ้าไฟ power on กระเพื่อมแบบนี้ห้ามจัมป์ power on เด็ดขาดนะครับอาจจะทำให้ power supply ไหม้ลุกลามบานปลายแล้วก็ไฟ standby ไม่มาเนี่ยมันแปลกอยู่นะแปลกมากนะแปลกมากเพราะฉะนั้นผมว่าเครื่องนี้น่าจะมีความผิดพลาดอยู่ด้านในนะครับมีความผิดพลาดอยู่ด้านในแน่อาการเสียนั่นจะมีความผิดพลาดอยู่ด้านในผมปิดนะครับเราได้รู้แล้วนะเก็บอาการนี้ไว้นะครับเก็บอาการไว้นะครับเพลงเก็บอาการก็จะต้องมาแล้วนะครับเพลงเก็บอาการนะครับก็คือถ้าเรามีไดอะแกรม power supply อยู่ในความทรงจำเนี่ยนะครับไม่ว่า power supply ยี่ห้อไหนหรือระบบ feedback หรือจะเป็นระบบแบบไหนก็ตามนะครับถ้าเราเรียนรู้เรื่องการเหวี่ยงพลังงานของหม้อแปลงแล้วเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราไปต่อได้ไม่ยากนะเครื่องนี้ไม่ใช่บอร์ดดำครับเป็นบอร์ดฟ้านะโอ้ยก็ขอบคุณมากนะครับที่ทำบอร์ดฟ้ามาให้นะเดี๋ยวเอาพัดลมออกก่อนนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟสแตนด์บายนะครับแล้วก็อาจจะมี power on โผล่มาเนี่ยห้ามจัมป์ออนลองดูนะจัมป์ออนไม่ได้นะครับมีซีบวมตัวหนึ่งนะเนี่ยซีบวมนะครับเนี่ยซีบวม1ตัวนะครับลักษณะทางกายภาพนะครับเราก็จะต้องตรวจสอบนะครับตัวนี้เป็นชุดหม้อแปลงนะครับเป็นชุดหม้อแปลง2ตัวเลยชุดนี้น่าจะเป็นชุดสแตนด์บายนะครับหม้อแปลงเล็กนะครับแต่ว่าหม้อแปลงเกรดใดไม่มีครับตัวนี้นะอาจจะเป็นการไดพลังงานโดยไม่ผ่านหม้อแปลงเกรดไดนะครับอาจจะเป็นการไดพลังงานผ่านตัวต้านทานหรือผ่านทรานซิสเตอร์ไดแทนนะครับเราก็ต้องตรวจสอบเราจะต้องมีความทรงจำเกี่ยวกับ power supply ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะทบทวนนะครับเรื่องของระบบ power supply นะเราวาดหม้อแปลงก่อนเลยนะครับหม้อแปลงนะมาอย่างนี้เลยนะหม้อแปลงเนี่ยผมวาดอย่างนี้เลยนะครับชุดนี้ก็จะเป็นไฟต่ำนะครับไฟต่ำออกไปก็จะผ่าน rectify diode นะครับ rectify diode ออกไป rectify เนี่ยนะครับเขาอาจจะ rectify แบบ2ทางก็ได้นะครับหรืออาจจะ rectify ด้านเดียวก็ได้แต่ว่าหลักการก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับอาจจะมี rectify แบบ2ทางนะครับแล้วก็ไปบรรจบกันแบบนี้นี่แบบนี้ก็ได้นะครับนี่แบบนี้นะเนี่ยแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าไดโอดแบบเข้า2ออก1นะครับแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็น V out นะครับ V out ไปให้เราใช้งานนะครับก็จะผ่าน C ตัวเก็บประจุนะครับเนี่ยแบบนี้อันนี้ก็คือกราวนะครับก็ต่อกราวนะครับ C ก็จะเป็นสัก 1,000 นะครับ 1,000 UF นะครับ 1,000 ไมโครนะครับแบบนี้จุดที่เราไปใช้งานก็คือตรงนี้นะส่วนในเรื่องของไฟสูงเนี่ยนะครับหลักการก็แบบเดียวกันเลยนะครับก็จะมีเฟด1ตัวนะครับแบบนี้นะครับเฟดก็จะไปไดลงกาวนี่แหละนะครับบางระบบอาจจะไม่ได้ไดลงกาวโดยตรงนะครับอาจจะมีตัวมอสเฟดช่วยสวิตช์อีกตัวหนึ่งแบบนี้นะครับอาจจะเป็น two file back หรือ put pull หรือ half bit full bit อะไรก็ว่าไปนะครับแต่หลักการเป็นประมาณนี้นะตรงนี้ก็เป็นไฟ300นะครับไฟ300โวลต์นะครับถึง400นะ400โวลต์นะครับนี่ก็จะเป็น C นะครับตรงนี้ก็อาจจะมีชุด snubble นะครับชุด snubble ก็มีไดโอดที่หันหัวเข้าหากันแบบนี้อันนี้ก็เป็นไฟ AC เข้ามานะครับ AC 220โวลต์นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นลายนี่ก็เป็นนิวตันนะครับนิวตันก็จะเข้า rectify เหมือนกันแบบนี้นะครับหลักการเป็นประมาณนี้นะครับpower supply นะถ้าเราไม่เห็นไฟ standby ออกเนี่ยไฟทางนี้ไม่ออกเนี่ยแสดงว่าชุดนี้ทำงานไม่ได้ชุดนี้ทำงานไม่ได้นะครับหรือชุดนี้ช็อตก็ได้หรือชุดนี้ทำงานไม่ได้เขาก็เลยไม่สามารถสร้างพลังงานมาทางนี้ได้เราก็จะต้องตรวจเย็นย่านไฟสูงนะครับตรวจเย็นก่อนนะครับเราจะต้องไล่ไดอะแกรมให้เขาก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณPWM นะครับมาเปิดการทำงานนะครับเพื่อสร้างการเหนี่ยวนำเป็นจังหวะนะในทุกวงจรเนี่ยเราจะต้องหาความสัมพันธ์ของเขาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราเปิดไปปั๊บเราเห็นตัวไหนไหม้ตัวไหนเสียอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนเลยนะครับมันไม่จบนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยไอ้จุดที่ไหม้เนี่ยมันไม่ใช่ต้นตอนะครับต้นตออาจจะเป็นตัวยืดก็ได้อาจจะมีตัวต้านทานที่ยืดนะครับสมมุติว่าตรงนี้นะครับเขาจะมีตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัว R เนี่ยนะครับที่ก่อนจะถึงเกณฑ์เนี่ยบางครั้งตัวต้านทานตัวนี้อาจจะเป็น 4.7 นะครับหรือ 1.2 นะครับโอห์มบางครั้งมันยืดไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้มอสเฟตระเบิดได้นะครับบางครั้งถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้เราไปเปลี่ยนมอสเฟตเลยใส่มอสเฟตเข้าไปกี่ตัวก็ตุ้มเหมือนเดิมนะครับก็จะตุ้มเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไล่หาสาเหตุนะครับยังรวมไปถึงทรานซิสเตอร์ไดด้วยนะครับเนี่ยทรานซิสเตอร์ไดนะครับทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยก็สำคัญนะครับแบบนี้ทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยบางทีเขาจะใช้ NPN นะครับคู่กับ PNP นะครับแบบนี้นะครับสัญญาณเนี่ยมาจากที่เดียวกันเลยนะครับสัญญาณเนี่ย on off เนี่ยมาจากที่เดียวกันนะครับตรงนี้สำคัญนะครับบางครั้งตัวต้านทานตรงนี้ยืดก็มีพอยืดเนี่ยสัญญาณการได้ไม่เต็มที่นะครับสัญญาณตัวนี้ก็ผิดเพี้ยนทำให้มอสเฟตระเบิดได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมสาเหตุที่มอสเฟตระเบิดนะตัวต้านทานทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยต้องเช็คไฟขาเข้าทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยอาจจะมา12โวลต์นะครับถึง16นะครับหรือ24อะไรก็ได้นะครับเขาจะสร้างพลังงานตรงนี้12โวลต์เนี่ยพอไดมาเนี่ยอัตราการขยาย200เท่าของทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนะครับสมมุติว่าป้อนมา1มิลลิแอมป์เนี่ยตรงนี้ก็จะออก12โวลต์นะครับ
500มิลลิแอมป์นะโดยประมาณ12โวลต์500มิลลิแอมป์ก็จะมาไบอัสมอสเฟตชุดหลักก็จะทำให้เกิดระบบตรงนี้ขับเคลื่อนพลังงานไปได้นะครับถ้าทรานซิสเตอร์เนี่ย2ตัวนี้นะครับทำงานไม่สอดประสานกันอย่างเช่นตัวนี้ลีกนะครับตัวนี้ช็อตเนี่ยแบบนี้นะครับก็จะทำให้มอสเฟตระเบิดได้เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างตัวที่ผมเคยยกตัวอย่างไปนะเรื่องสาเหตุที่มอสเฟตระเบิดนะครับเราจะต้องไล่ก่อนนะครับถอดถ้ามอสเฟตตัวนี้ระเบิดนะครับจะต้องถอดมอสเฟตออกก่อนจากนั้นก็ลอยไว้แบบนั้นแหละนะครับก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเรายังไม่ต้องทำอะไรก็ซ่อมชุดไดก่อนพอซ่อมชุดไดเสร็จปั๊บนะครับก็ลองเปิดเครื่องดูแล้วก็ลองวัดสัญญาณตรงนี้ดูอยู่หลัง R เนี่ยแต่ยังไม่ต้องใส่มอสเฟตนะลองกดเปิดดูปุ๊บเนี่ยมีสัญญาณมาถ้ารูปแบบของสัญญาณสวยงามนะครับสัญญาณไม่ผิดเพี้ยนนะครับสัญญาณการไดเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับแบบนี้ไม่มีผิดเพี้ยนสัญญาณอาจจะสมมติว่าถ้าเราเห็นนะครับอาจจะแบบเป็นแบบนี้อาจจะมีเอียงแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับสัญญาณบางทีเนี่ยอาจจะต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับตรงนี้อาจจะมีคลื่นอะไรก็ช่างเขานะครับแต่ว่าความเอียงนะครับหรือถ้ามันเอียงเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้นะครับนั่นหมายถึงว่าจังหวะการเปิดเนี่ยมันผิดเพี้ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับมาต่อกันนะผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับก็เครื่องนี้น่าจะเคยซ่อมมาก่อนนะครับแล้วก็พยายามซ่อมในจุดไฟสแตนด์บายนะครับแล้วก็จริงๆเครื่องเขาทำมาดีมากนะครับด้านหน้านะครับเนี่ยดูข้างหน้าเนี่ยรู้เลยว่าเป็นงานคุณภาพมากนะครับแต่หันมาดูข้างหลังนะครับมันมีความผิดปกติอยู่ความผิดปกตินี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะจริงๆแล้วระบบตัวนี้นะครับเขาจะมี IC ตัวเล็กๆอยู่ตัวนี้นะครับเป็น IC กำเนิดสัญญาณพันอยู่นะครับตัวนี้เสียไหมนะครับผมไม่รู้ว่าตัวนี้นะครับมันเป็นยังไงนะเริ่มแรกมาเนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้ให้ข้อมูลมานะครับก็มีรอยบัตรกีเยอะนะครับเนี่ยชุดไฟต่ำเนี่ยไม่มีรอยบัตรกีเลยตรงนี้นะแต่ว่าชุดไฟสูงเนี่ยมีรอยบัตรกีตรงนี้นะครับเนี่ยมันมีการลากสัญญาณตรงนี้ด้วยนะครับมีการเชื่อมสัญญาณซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันเดิมอันไหนเป็นอันนี้ละนะครับตัวนี้เป็นสายไฟที่ผมต่อเข้ามานะลายนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คพื้นฐานก่อนนะจากลายนะครับลายเข้ามานะครับลายอันนี้เป็นฟิลนะครับลายมานะครับผ่านฟิลนะครับจากฟิลนะครับก็จะมาเข้า rectify นะครับ rectify ก็จะมีการนำสัญญาณไฟบวกนะครับเข้าไปที่ประจุบวกนะไดโอดบิดไม่ขาดนะครับไดโอดบิดทำงานได้นะครับไดโอดบิดทำงานได้ฝั่งนิวตันก็ทำงานได้นะครับไม่ช็อตนะครับอันนี้เป็นกราวนะครับอันนี้เป็นไฟบวกนะครับหลังจากที่เข้าไดโอดบิดมาแล้วเนี่ยนะครับทั้งไลน์และนิวตันเนี่ยจะวิ่งคัดประจุบวกเข้าไปที่ตัวเก็บประจุตรงนี้นะเส้นนี้เป็นเส้นไฟบวกอันนี้เป็นเส้นไฟลบนะครับบวกช็อตลบไหมนะครับบวกไม่ช็อตลบนะเนี่ยไม่มีการช็อตนะครับอันนี้คือไฟลบนะจากนั้นก็จะเข้ามายังตัวนี้นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับเป็นขดลวดนะครับตรงนี้นะแล้วก็เป็นฟาสต์สวิตช์ไดโอดนะครับไดโอดมาเนี่ยนะครับก็จะเข้าที่ขั้วบวกนะครับชุดนี้จะมีชุด PFC ด้วยนะครับแต่ว่าไล่ยากนะครับค่อนข้างที่จะไล่ยากนะครับชุด PFC เนี่ยตรงนี้คือ MOSFET นะไล่ดูคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับ MOSFET PFC ช็อตลงกาวไหมแล้วก็วัดที่ขาเดรนเลยนะครับขาเดรนนะครับช็อตถึงกาวไหมนะครับตัวนี้กาวก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นกาวได้เลยนะครับที่ไดโอดบิดเนี่ยนะครับเพราะว่าไดโอดบิดจะเชื่อมกับกาวตัวเก็บประจุตัวนี้นะเชื่อมกันแล้วก็เอาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับขามอสเฟตตัวนี้คือขา3นะครับขา3นะครับตัวนี้คือขาเดรนนะครับขาเดรนไม่ช็อตนะครับภาค PFC ไม่ช็อตขาเกตก็ไม่ช็อตนะครับวัดย้อนขึ้นนะครับจากซอร์สมาเดรนนะครับมีค่าตกค่อมไดโอดนะมอสเฟตตัวนี้ยังไม่เสียนะครับไปต่อนะครับชุด PFC ไม่ช็อตไปต่อนะครับจากนั้นชุดไดมั่งชุดไดก็จะเป็นมอสเฟตตัวนี้นะครับ
น่าจะจัดรูปแบบในเรื่องของ True Switch Flyback เหมือนกันนะครับเหมือน True Flyback มันจะมี MOSFET อยู่2ตัวนะครับ MOSFET ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนผลักสัญญาณมาให้ MOSFET ตัวที่2เนี่ยจะเป็นคนสวิตช์ลงกาวนะครับเพราะฉะนั้น MOSFET 1ใน2ตัวนี้จะมีขาใดขาหนึ่งแตะกาวเราก็ไล่หานะครับขาซอสจะต้องไปแตะกาวนะเราก็ไล่ดูนะครับเราคว่ำแบบนี้เราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนนะเราก็จินตนาการเอาได้อันนี้ไม่ใช่นะเป็นอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นชุด MOSFET ตัวที่2นะครับเพื่อสวิตช์ตัวนี้ลงกาวนะครับจากนั้นขาเดนตรงนี้นะครับถ้าขาเดนตรงนี้ไปแตะที่ถ้าขาเดนตรงนี้นะครับไปแตะที่ขาซอสของ MOSFET ตัวที่1นะครับเนี่ยอันนี้ครับขาเดนไปแตะ MOSFET ขาซอสตัวที่1เพราะฉะนั้น MOSFET ตัวที่1เนี่ยนะครับเขาจะนำ MOSFET ตัวที่1เขาจะนำสัญญาณไฟ400มาที่ขาเดนถูกไหมนะครับอันนี้ใช่หรือเปล่านะครับเราก็จับดูเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือไฟสูง400นะจากนั้นก็คืออันนี้คือขาเดนของ MOSFET ตัวที่1เนี่ยครับแตะกันเรียบร้อยเราก็ได้ MOSFET แล้วอันนี้คือ MOSFET ตัวที่1นี่คือ MOSFET ตัวที่2 MOSFET ตัวที่1จะทำการดึงสัญญาณนะครับลงมาให้ MOSFET ตัวที่2 MOSFET ตัวที่2จะทำการสวิตช์ลงกาวนะครับ MOSFET ตัวที่1เนี่ยนะครับจะทำการดึงสัญญาณไฟ400เนี่ยนะครับให้มาขาซอสนะครับขาซอสคือขาไหนขาซอสคือขานี้นะครับขาซอสขาเนี้ยนะครับจะต่อผ่านหม้อแปลงนะครับก็คือเหมือนกับเขาดึงสัญญาณ400เนี่ยลงมาหม้อแปลงเนี่ยเขาจะลงมาทางนี้นะครับเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยเชื่อมกันหมดเลยนะครับเนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่นะครับมาจนถึงหม้อแปลงลูกที่2เลยอันนี้คือหม้อแปลงลูกที่1นะจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ข้างหลังอันนี้คือหม้อแปลงลูกที่2เพราะฉะนั้นเครื่องนี้จะทำการสวิตช์2หม้อแปลงพร้อมกันโหดมากนะครับโหดมากนะเนี่ยดูจากดีไซน์ก็รู้เลยว่าโหดนะครับแต่พอมาเจอข้างหลังครับเจอตรงนี้นะครับมาเจอตรงนี้กลายเป็นไม่โหดทันทีเลยกลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับอันแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่นะแบบนี้ไม่ใช่นะผมก็ไม่รู้แล้วว่าลายวงจรเก่าเขายังไงนะครับก็ต้องซ่อมแบบจับทิศจนปลายนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาซ่อมแบบเรือดำน้ำกันดีกว่านะครับซ่อมแบบเรือดำน้ำเป็นยังไงนะครับก็หมายความว่าก็คือเราใช้ไดอะแกรมอยู่ในความทรงจำของเรานะครับจากนั้นเราก็ใช้ทฤษฎีนะครับวัดค่าความต้านทานนะครับแล้วก็ดูการเชื่อมต่อของวงจรว่าเขาจัดรูปแบบไหนนะครับเราจะไปหา IC พันเนี่ยนะครับเราก็ต้องไล่จากขาเกตนี่แหละของ MOSFET เนี่ยไปนะครับพอเราไล่ MOSFET ไปปุ๊บเราก็จะเจอว่าไอ้แผงตั้งเนี่ยนี่คือแผงตั้งนะแผงตั้งขาไหนเนี่ยคือ PFC ส่วนแผงตั้งขาไหนคือ PWM drive นะครับเราก็จะได้รู้กันผมคิดว่าเครื่องนี้ถ้าทำไฟสแตนด์บายให้ได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเครื่องนี้นะทำไฟสแตนด์บายได้ขึ้นมาเนี่ยเครื่องนี้จะเปิดติดปกติเลยนะครับเพราะว่าวัดดูชุดไดครับชุดไดนะMOSFETเนี่ยขากลางเนี่ยไม่มีขาใดขาหนึ่งช็อตลงกาวเลยแสดงว่าระบบไม่ช็อตนะครับเนี่ยอันนี้คือขาซอสนะครับอันนี้คือขาซอสอันนี้คือขาซอสไปเดรนนะครับเนี่ยไม่ช็อตวัดสลับกลางไม่ขึ้นวัดสลับกันไม่ขึ้นนะครับเนี่ยครับวัดสลับกันไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมMOSFETชุดไดไม่ช็อตแสดงว่าระบบไดพลังงานไม่มีปัญหานะครับMOSFETชุด PFC ไม่ช็อตแสดงว่าชุดไดพลังงานจากแผงตั้งเพื่อดันไฟเป็นไฟ400ไม่มีปัญหาที่มีปัญหาคือตัวนี้เองนะครับชุดไดพลังงานนะครับไดพลังงานเป็นไฟสแตนด์บายเนี่ยเพื่อให้มีไฟ5 โวลต์มาเลี้ยงไฟสวิตช์เครื่องนี้มันไม่มีหม้อแปลงเกจไดนะครับไม่มีหม้อแปลงเกจไดนะรู้ได้ไงว่าไม่มีหม้อแปลงเกจไดนะครับเพราะว่ามันมีหม้อแปลงแค่หม้อแปลงสแตนด์บายแล้วก็หม้อแปลงชุดไดใหญ่เลยนะครับจะไม่มีหม้อแปลงเล็กนะครับซึ่งผมตรวจดูละเอียดแล้วนะเครื่องนี้ไม่มีหม้อแปลงเกจไดนะครับจะเป็นแค่จะเป็นระบบใช้ไดโดยตรงนะครับอาจจะไดผ่านตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับหรือไดผ่านทรานซิสเตอร์ไดตัวหนึ่งก็เป็นได้แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีหม้อแปลงเกจไดระบบหม้อแปลงเกจไดเนี่ยจะช่วยเซฟตี้ ICPWM นะครับถ้า MOSFET ระเบิดหรือเกิดความผิดพลาดของการไดนะครับหรือทรานซิสเตอร์ไดทำงานผิดพลาดเนี่ย
ระบบฝั่งแผงตั้งหรือแผง PWM เนี่ยนะครับจะไม่ได้รับความเสียหายนะครับหรือเสียหายก็อาจจะมีความเป็นไปได้น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นระบบหม้อแปลงเกรดไดเนี่ยจะมีเซฟตี้ดีมากแต่เครื่องนี้นะครับไม่มีหม้อแปลงเกรดไดถ้าเราทำผิดพลาดเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแผงตั้งเราจะพังเลยเดี๋ยวเราไปรื้อตรงนี้ก่อนนะครับแต่ก่อนจะรื้อนะครับเราก็ควรจะถ่ายรูปไว้นิดนึงนะครับเพื่อเก็บข้อมูลนะถ่ายค่าตัว R ตัวอะไรไว้นะครับเผื่อเราทำพลาดนะครับตัวต้านทานไหมนะครับเราจะได้รู้ค่าเดิมเขานะครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมขอไปไล่ไดอะแกรมนะครับแล้วก็รื้อระบบนะแล้วก็ IC ตัวนี้นะเบอร์อะไรเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันนะครับครับผมก็มาต่อกันนะครับผมก็ได้เคลียร์จุดที่คนอื่นได้ทำเอาไว้นะวงจรผมไล่มาแล้วนะครับนี่นะครับก็ชุดนี้มี PFC เหมือนกันเลยนะครับมี PFC เหมือนกันเลยนะจุด PFC เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ช็อตนะแล้วก็จุดไดพลังงานเนี่ยตัวนี้นะครับชุดไดพลังงานเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ช็อตเหมือนกันนะครับไม่ช็อตนะครับไม่มีตัวไหนช็อตเลยแต่ว่าเขามีตัวนี้ขาดนิดเดียวเองนะครับเนี่ยนะครับตัวต้านทาน R field นะครับ R field ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวต้านทานนะครับที่จำกัดกระแสนะครับไม่ให้ไหลลงขดลวด standby เนี่ยมากเกินไปนะครับจากนั้น MOSFET standby เนี่ยนะครับก็จะถูกขับเคลื่อนด้วย IC PWM นะครับ IC ตัวนี้นะเนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะครับตัวเล็กๆมากนะครับเป็น6ขานะตัวนี้นะครับรหัส AAH นะครับเป็นค่ายไหนก็ไม่รู้นะครับแต่พอไล่มาแล้วเนี่ยนะครับขา1เป็นกราวนะครับขา1เป็นกราวขา2เป็นฟีดแบ็กขา3เป็น RI นะครับวิธีการใช้งานก็ไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงนะครับ4เป็นเรื่องของจับกระแสเซนส์นะครับจับกระแสเซนส์ตรงนี้นะครับเขาจะจับกระแสเซนส์ตรงนี้อาจจะจับตรงนี้นี่นะครับจับตรงนี้นะครับกระแสเซนส์นะครับขา5นะครับเป็นไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงจะได้มาจาก2แบบนะครับตอนแรกเนี่ยนะครับจะได้มาจากตัวต้านทาน soft start นะครับก็จะเป็นตัวต้านทาน2ตัวนะครับต่ออนุกรมกันนะครับเพื่อจำกัดนะครับก็เป็นตัวต้านทานระดับ1เมกเลยนะครับ1เมกะโอห์ม4เมกะโอห์มนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะได้มาแล้วก็มาสตาร์ทก่อนนะครับจากนั้นพอสตาร์ทเนี่ยนะครับเขาจะได้แรงดันมาจำนวนหนึ่งได้กระแสมาจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาจะสตาร์ทนะครับก็คือเขาจะส่งเกจออกไปนะครับส่งเกจออกไปนะครับเพื่อไปไดมอสเฟตตัวนี้นะ IC ตัวนี้เป็นไดเวอร์เฉยๆนะไม่ได้มีมอสเฟตในตัวนะครับหมายถึงว่าไม่ได้มีมอสเฟตไดในตัวนะครับเขาจะต้องมีมอสเฟตแยกนะครับเนี่ยชุดนี้คือมอสเฟตแยกนะเป็นมอสเฟตแยกนะครับตรงนี้เป็น IC ไดนะครับนะจากนั้นนะครับพอเขาส่งสัญญาณไปเนี่ยไปไดนะครับผ่านตัวต้านทาน38โอห์มตัวต้านทานตัวนี้ก็ไม่ได้ขาดนะไม่ได้ขาดนะเพราะฉะนั้นถ้า IC ตัวนี้ไม่เสียเนี่ยมันจะส่งPWM ไปไดมอสเฟตได้นะครับก็จะได้ไฟสแตนด์บายออกมานิ่มๆเลยแล้วก็จะได้ไฟจากขดลวดที่2นะครับขดลวดที่2เนี่ยก็จะมาเติมให้กับไฟเลี้ยงชิปตัวนี้นะครับเพื่อให้ทำงานเต็มกำลังมากขึ้นคราวนี้ผมจะทดสอบนะครับว่า IC ตัวนี้เขาทำงานไหมผมก็จะทดสอบนะครับป้อนไฟเลี้ยงเข้ามาเลยนะครับ12โวลต์ตรงนี้นะแล้วก็กราวนะครับแล้วก็มาจับสัญญาณ PWM ดูนะครับว่าเขาทำงานได้ไหมนะทำไมไฟเลี้ยงถึงต้องเป็นจุดตรงนี้นะครับชุดนี้คือหม้อแปลงแยกขดนะครับถ้าเราจะลองไล่ดูนะครับฝึกไล่นะหม้อแปลงแยกขดตรงนี้นะครับเนี่ยจะเป็นการได้พลังงานในชุดที่2นะครับใครยังสงสัยเรื่องหม้อแปลงแยกขดนะไปดูเรื่อง Flyback Converter นะครับมี2 EP นะครับเก็บให้ละเอียดนะครับคุณก็จะไปต่อได้ไม่ยากนะหม้อแปลงขดที่2เนี่ยจะได้ไฟก็ต่อเมื่อนะครับมีการไดครั้งที่1เรียบร้อยแล้วนะครับ IC ตัวนี้นะจะต้องทำงานได้1ครั้งเนี่ยถึงจะได้ไฟชุดที่2มาชุดที่2ก็จะวิ่งทะลุนะครับทะลุไดโอดนะครับตรงนี้เป็นไดโอดนะไดโอดมานะครับมาเก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับแล้วก็ผ่านซีเนอร์ไดโอดนะครับซีเนอร์ไดโอดก็จะเป็นเรื่องของการใช้แบบต่อตรงนะครับหมายถึงว่าไม่ได้ใช้แบบรักษาแรงดันหมายถึงว่าเขาใช้เป็นไดโอดเฉยๆนะครับเขาก็ยิงเข้ามาเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยก็วิ่งเข้าขาไฟเลี้ยงเลยจากนั้นเดี๋ยวผมลองป้อนไฟมานะครับเป็นไฟ12โวลต์นะครับผมป้อนไฟเข้ามานะครับเป็นไฟ12โวลต์นะครับ
เราต้องเช็คช็อตก่อนนะว่าเขาช็อตไหมนะครับอันนี้ผมวัดดูแล้วนะครับเขาไม่ได้ช็อตนะจากนั้นจับสัญญาณรอเลยนะครับเป็นสัญญาณชีพจรนะครับ PWM นะจับที่ขาเกจรอเลยนะครับมันจะต้องออกมาที่ขาเกจตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องออกมาที่ขาเกจตัวนี้นะครับอันนี้คือขาเกจนะครับเกจเดนซอสนะครับเป็น MOSFET PWM ไดนะครับตัวนี้นะจับให้มันนิดนึงนะครับจับตรงนี้ก็ได้จับตรงนี้ก็ได้นะครับจับที่ขาเกจเลยนะครับจากนั้นผมจะเปิด power supply มาแล้วนะครับ3 2 1นะครับไม่มี PWM มานะครับไม่มี PWM มานะไฟเลี้ยงมีนะครับไม่มี PWM มานะครับก็มาต่อกันนะครับเมื่อกี้นะครับก็พอดีผมป้อนไฟไป12โวลต์เนาะแต่ว่าสเปคเขาเนี่ยนะครับเขาจะมีการเปรียบเทียบแรงดันด้วยนะครับผมไปอ่าน Data Sheet ดูเนี่ยเพราะว่าแรงดันที่เขาจะทำงานเนี่ยนะครับแรงดันที่เมื่อถึงจุดนะครับที่เขาจะทำงานได้เนี่ยคือ18โวลต์นะครับคล้ายๆกับ IC ที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้เลยนะเดี๋ยวผมจะป้อนไฟมาใหม่นะเป็น18โวลต์นะครับตัวนี้นะตัวนี้เป็นกาวนะครับอันนี้ตรงนี้นะครับ18โวลต์นะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็คือสายเหลืองนี่แหละนะครับสายเหลืองมา18โวลต์ก็จะเป็นลวดนะตรงนี้เป็นลวดนะครับลวดหรือตัวต้านทานนี่แหละนะครับอาจจะเป็นตัวต้านทาน10โอห์มอะไรแบบนี้นะครับก็มาจุดตรงนี้นะครับแล้วก็มีไดโอดตัวนึงนะครับแล้วก็มีตัวต้านทาน100โอห์มนะครับแล้วก็มาเก็บประจุอยู่ที่ตัวนี้นะครับเก็บประจุนะจากนั้นก็เข้าขา5นะครับขา5ของ IC ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับก็จะมีด้วยกัน6ขาด้วยกันนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับขาไฟเลี้ยงนี่คือขา5นะครับสัญญาณพันก็คือขาเกจก็คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ยขา1นะครับขาเกจนะมีสัญญาณพันมาไหม3 2 1มีสัญญาณพันมานะครับ96กิโลเฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวผมจับใหม่96กิโลเฮิรตซ์นะครับมีสัญญาณพันออกเดี๋ยวผมปรับลงนิดนึงนะครับขยายออกนะครับduty cycle บวกนะโอเคนะครับมีสัญญาณพันออกมานะ IC ทำงานได้นะครับ IC ทำงานได้ IC ไม่เสียนะครับIC ตัวนี้มีพันออกนะครับ IC ตัวนี้มีพันออก duty cycle 75% นะครับก็ออกมา90กว่ากิโลเฮิรตซ์เลยนะเป็น IC ตัวเล็กๆเองนะครับแต่ทรงประสิทธิภาพมากนะครับเป็นเนี่ยครับ1,500โวลต์ต่อช่องนะก็15เนี่ยระดับพันเนี่ย15โวลต์เลยนะครับที่เขาทำได้15โวลต์นะเนี่ยโวลต์ท็อป15โวลต์เห็นไหมนะครับ15โวลต์เลยที่เขาทำได้15นะครับ5โวลต์ต่อช่องนะครับเนี่ยตอนนี้15แรงดันพันตั้ง15โวลต์นะครับในการไดนะครับ IC ตัวเล็กๆเองนะครับเนี่ยนะครับสามารถทำงานได้นะครับตัวนี้นะสามารถทำงานได้ IC ไม่เสียแล้วทำไมไฟสแตนด์บายไม่ออก IC ตัวเขาเล็กมากนะครับเราไม่ควรวัดเดี๋ยวปลายมิเตอร์เราไปจับผิดนะครับอาจจะไปจับขาเกจนะครับชนกับขาไฟเลี้ยงนะครับเพราะมันอยู่ใกล้กันมากเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะตรงนี้นะควรจะหลีกเลี่ยงเนี่ยขาไฟเลี้ยงคือขา5นะครับขาเกจคือขา6นะครับมันใกล้กันมากนะครับขาเกจเวลาเขาได้เขาก็จะได้ผ่านตัวนี้ครับตัวต้านทาน38โอห์มแล้วก็มาที่ขาเกจตัวนี้เลยขาเกจก็จะได้หม้อแปลงนะครับตรงนี้นะตรงนี้เป็นหม้อแปลงนะครับอันนี้คือไฟมารอนะครับไฟมารอกระตุกหม้อแปลงนะครับกระตุกลงกราวนั่นแหละครับผมเราก็มาต่อกันนะครับก็ผมได้แก้ไขนะครับแก้ไขในส่วนของที่จุดที่มันนะครับมันไม่สะอาดหูสะอาดตานะครับแล้วก็มันชวนสงสัยนะครับของเดิมเขาเนี่ยก็จะมีตัวคาปาซิเตอร์นะครับแบบเซรามิกนะครับตัวนี้ก็กำจัดคลื่นรบกวนนะครับก็
ด้วยที่เขาต่อไว้เนี่ยนะครับเราก็ถ่ายรูปเอาไว้แต่ว่าด้วยความที่ว่านะครับมันปกคลุมสิ่งที่เราสงสัยหมดนะครับผมก็ต้องเคลียร์ออกนะผมเคลียร์ตรงนี้นะครับเคลียร์ออกแล้วนะครับนะเคลียร์ออกนะทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นนะครับจุดที่เขาใส่ไว้ตรงนี้นะครับก็คือเป็นขดลวดไฟแบ็กนะครับตรงนี้เป็นขดลวดขาเข้านะครับขาเข้าตัวนี้ขาออกนะครับขาออกเนี่ยนะครับขดลวดไฟไฮโวลต์ขาเข้ามานะครับก็จะขดนะครับจากนั้นก็ออกนะครับไปต่อที่หน้าขาเดรนของ MOSFET จากนั้น IC ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่สวิตช์สัญญาณนะครับกระตุกตุ๊ดนะครับผ่านขาเกตนะครับขาเกตก็จะไป bias นะครับ bias MOSFET ตัวนี้นะครับขาเกตเนี่ยครับ IC ตัวนี้นะครับก็จะ bias ขาเกตนะครับกระตุกเป็นจังหวะปุ๊บนะครับขาเกตตรงนี้ก็จะมากระตุกขดลวดนะครับขดลวดตรงนี้นะครับกระตุกนะครับจากนั้นก็จะเกิดคลื่นสัญญาณนะครับก็จะโยนข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะครับเป็นไฟสแตนด์บาย5โวลต์นะครับผมได้เคลียร์หมดแล้วนะครับแล้วก็ IC ตัวนี้นะครับจากที่เราก็ทดสอบให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ IC ตัวนี้ไม่เสียนะสามารถสร้างสัญญาณ PWM ได้นะครับเป็นคลื่นความถี่สูงด้วยนะครับเป็นคลื่นความถี่90กว่ากิโลเฮิรตซ์เลยนะครับแล้วก็ระดับความสูงของคลื่นเนี่ยนะครับสามารถสร้างความสูงของคลื่นได้ถึง15โวลต์เลยทีเดียว15โวลต์ไฮ0โวลต์ออฟแบบนี้นะครับเป็นตัว IC ที่ทรงประสิทธิภาพมากนะเราเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับจากของเดิมเขาเนี่ยนะครับตัวนี้นะคือเขาถมมานะครับพอถมมาแบบนี้เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่านะครับอันไหนเป็นขดลวดอะไรยังไงนะครับตรงนี้นะเราก็สังคายนาออกมาแล้วนะครับก็สะอาดหูสะอาดตาเลยแล้วไฟชุดแรกนะได้มาจากไหนนะครับ IC ตัวนี้นะครับเป็น IC ที่ไม่มีระบบสตาร์ตตัวเองนะครับหรือไม่มีสตาร์ทอัพเซลล์นะครับเป็น IC ที่ต้องใช้ซอฟต์สตาร์ทจากไฟไฮโวลต์นะครับไฟไฮโวลต์ก็คือตัวนี้นะครับนี่ตรงนี้นะตรงนี้เข้ามาจาก C 400นะครับตรงนี้นะเป็นขั้วบวกนะครับ400ก็มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูด้วยนะครับตรงนี้นะตัวนี้คือ C 400นะครับตรงนี้นะก็จะมาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมาตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมลวดตัวนี้ก็รีไซเคิลมาจากขดลวดที่เป็นขดลวดเหนี่ยวนำนะครับที่เกิดจากอุปกรณ์ที่เราแกะออกมานะครับจากขยะอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละนะครับแล้วก็นำมาตรงนะครับลวดพวกนี้ดีมากเลยนะครับมันจะหุ้มฉนวนมาด้วยนะครับเราจะทำให้เราประหยัดพื้นที่ไม่ต้องใช้สายที่เป็นหุ้มพลาสติกนะครับเพราะเวลาที่เราใช้ไปนานๆนะครับพลาสติกอาจจะกรอบหรือร่อนได้นะครับพอร่อนเนี่ยนะครับมันก็อาจจะแตกออกได้นะครับตัวนี้นะเนี่ยสังเกตว่าตรงนี้นะมันถึงกันนะครับเนี่ยมันเป็นฉนวนเห็นไหมครับเนี่ยฉนวนนะเนี่ยไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ถึงทองแดงโดยตรงเลยนะครับแล้วจะทำให้ลายเส้นวงจรเนี่ยสวยงามนะครับจะทำให้ลายเส้นวงจรเนี่ยสวยงามมากตรงนี้สังเกตว่านะครับผมก็ไล่วงจรดูสักพักหนึ่งนะครับลายเส้นวงจรเดิมเขาขาดไปนะครับวิธีการต่อลายวงจรเนี่ยผมใช้ลวดนะครับต่อตรงนี้เลยนะเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้มานี้นะครับก็คือลวดตรงนี้แหละนะครับลวดตรงนี้เลยนะครับแล้วผมก็เอาสายดำตรงนี้ของเขาออกไปนะครับก็คือตรงนี้จะไม่เห็นแล้วนะครับก็จะสวยงามแบบนี้เลยแล้วก็จะมีตัว C นะครับ C เซรามิกตัวนี้นะผมเอาออกไปก่อนนะครับ C เซรามิกพวกนี้นะครับก็เป็นการนำสัญญาณรบกวนออกนะครับก็เดี๋ยวผมใส่ไว้นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้เหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้ผมเอาออกก่อนนะครับเราเป็นการทดสอบก่อนเพื่อให้รู้ว่ามันทำงานได้ไหมนะครับพอเรารู้ว่ามันทำงานได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไว้ให้เหมือนเดิมแต่ว่าจุดที่เราใส่เนี่ยเราต้องหาจุดดีๆหน่อยที่เขาใส่มาเนี่ยนะครับเป็นตัวต้านทาน 0.6 โอห์มนะครับตัวนี้นะ 0.6 โอห์มนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับกระแสผ่านสูงเกินไปนะครับของเดิมเขาที่แตกนะครับมันอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับผมก็เลยต้องเอาออกมาของเดิมเขามันระเบิดออกมาเลยนะครับเนี่ยมันระเบิดออกมาเลยแต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของวงจรนะครับเวลาเราซ่อมงานนะครับเราต้องเอาออกให้เขาด้วยนะครับที่ผมใส่ไปให้เขาเนี่ยเป็น 4.7 โอห์มนะครับจำกัดกระแสไว้ 4.7 โอห์มเนี่ยกำลังสวยนะครับอ้างอิงจากเครื่องอื่นๆนะครับเครื่องอื่นๆก็ใช้ 4.7 โอห์มนะครับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าตัวต้านทาน
soft start นะครับหรือตัวต้านทานจำกัดกระแสเข้าหน้า MOSFET นี่แหละนะครับจำกัดกระแสไว้ก่อนนะครับเนี่ยนะเนี่ย R 4.7 นะครับเนี่ยตัวเนี้ยถ้าวัดดูก็จะได้ประมาณนี้นะครับบวกลบนิดหน่อยเนี่ยครับ R 4.7 นะใส่ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับเชื่อมกับไฟสูงเรียบร้อยนะครับมีความต้านทานนะครับ 4.7 โอห์มนะครับตัวนี้นะตัวนี้ไปไหนนะครับตัวนี้ก็จะมาที่ขดลวดตัวนี้นะครับเนี่ยขดลวดตรงนี้นะครับจากหลังตัวต้านทานมาเนี่ยนะครับก็จะมาเข้าขดลวดเหนี่ยวนำขดลวดก็จะขดเหนี่ยวนำมานะครับจากนั้นก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปอยู่หน้า MOSFET นะครับขาเดรน MOSFET จากนั้นขาเดรน MOSFET นะครับก็จะกระตุกลงกราวนะครับตรงนี้เป็นกราวนะการกระตุกเนี่ยนะครับจะไม่ได้ถึงกราวโดยตรงนะครับตัวนี้เป็นกราวนะตรงนี้แหละตรงนี้ก็กราวนะครับการกระตุกเนี่ยนะครับจะไม่ได้ถึงกราวโดยตรงนะครับการกระตุกเขาเนี่ยจะกระตุกผ่านตัวต้านทาน R เซนประมาณสัก1โอห์มกว่านะครับตัวต้านทาน R เซน1โอห์มนะครับเนี่ยถ้าถึงกราวจะเป็นแบบนี้นะครับถึงกราวได้ 0.5 นะอันนี้คือกราวถึงกราวขาซอสของ MOSFET เนี่ยนะครับมีตัวต้านทาน R เซนอยู่ตัวต้านทาน R เซนคือตัวไหนนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้คือตัวต้านทาน R เซนนะครับมีค่า1โอห์มกว่านะครับเนี่ยอันนี้คือกราวนะครับในกราวตัวต้านทาน R เซนนะครับเนี่ยตัวนี้นะเนี่ยมีตัวต้านทาน R เซนอยู่นะครับเนี่ยนะครับเขามีตัวต้านทาน R เซนอยู่ตัวต้านทาน R เซนเนี่ยมันดียังไงนะครับถ้ากระแสผ่านสูงตัวต้านทาน R เซนขาดระบบก็ไม่สามารถทำงานได้มันก็คือตัดการช็อตได้นั่นเองก็ถือว่าเป็นเซฟตี้มีทั้ง R เซนข้างบนนะครับ R เซนข้างล่างนะครับก็ถือว่าเป็นเซฟตี้เลยนะครับนะคราวนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะครับเราเคลียร์ทุกอย่างนะครับว่าไม่มีการช็อตแล้วนะครับวัดย่านไดโอดดูนะเทียบกราวนะครับตรงนี้เป็นกราวได้นะครับไฟสูงไม่ช็อตแล้วนะครับไฟสูงไม่ช็อตแล้วนะครับเครื่องนี้มี PFC ด้วยนะครับมี PFC ด้วยนะเนี่ยขดลวด PFC อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ช็อตแล้วนะครับเนี่ยไม่ช็อตแล้วสีไฟสูงก็ไม่ช็อตแล้วนะครับไม่มีตรงไหนช็อตแล้วแล้วก็จุดที่เป็นไฟเลี้ยง IC ตัวนี้นะครับเราก็วัดจากตัวคาปาซิเตอร์ตรงนี้นะครับเป็นคาปาซิเตอร์ไฟเลี้ยงแล้วก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับก็ไม่ช็อตแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่เร็กติฟายมาเป็นขดลวดชุดที่2นะครับตรงนี้เป็นขดลวดชุดที่2วิ่งเป็นกระแสสลับมาผ่านตัวต้านทาน0โอห์มเข้าเร็กติฟายไดโอดตัวนี้นะครับเนี่ยเร็กติฟายไดโอดเรียงกระแสเป็นกระแสตรงนะครับก็ไม่ช็อตแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นกราวนะเป็นกราวนะครับก็ไม่ช็อตแล้วนะครับผมต่อหลอดถ่วงมานะครับไม่ช็อตแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวัดปล่อยไฟเข้ามาเดี๋ยวเราจะปล่อยไฟเข้ามานะครับเพื่อเทสระบบนะครับจากที่เราเทส IC PWM เนี่ยนะครับก็มีสัญญาณที่ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมต่อไฟเข้ามานะครับแล้วก็เช็คไฟสแตนด์บายดูว่าออกไหมถ้าออกก็จบนะครับถ้าออกเราก็จะได้ไปเคลียร์ชุดคาปาซิเตอร์ทางฝั่งไฟต่ำนะที่บวมเนี่ยนะครับก็จะเป็นคาปาซิเตอร์พวก3โวลต์5โวลต์12โวลต์อะไรพวกนี้นะครับที่บวมไปแต่ว่าคาปาซิเตอร์ชุดสแตนด์บายเนี่ยนะครับไม่บวมนะชุดที่บวมก็คือพวกใช้งานหนักครับ12โวลต์5โวลต์3โวลต์เนี่ยใช้งานหนักนะครับเปลี่ยนให้หมดนะครับเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมได้นะครับแต่ว่าใช้งานได้นะครับแต่เมื่อถูกดึงกระแสสูงเนี่ยกระแสมันไหลไม่ทันนะครับคาปาซิเตอร์จะเป็นตัวกักเก็บพลังงานได้จำนวนหนึ่งก่อนนะครับจะทำให้มีความสมูทมากขึ้นในการปล่อยกระแสนะครับต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนเห็นบวมเนี่ยต้องเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปวัดโวลต์กันนะครับก็ผมใช้หลอดถ่วงนะครับตัวนี้นะลายเข้ามานะครับเข้าหลอดก่อนนะครับถ้ามีการช็อตหลอดจะสว่างขึ้นนะครับแต่เมื่อเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นหลอดสว่างวาบเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นการกระชากนะครับกระชากมันก็อาจจะมีการไหลบ้างนะครับนี้นะผมต่อมาครับเข้าลายนะครับตัวนี้เป็นนิวตันนะครับตัวนี้นะถ้าเราตรงฟิลครับถ้าเกิดตรงฟิลเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะไปต่อสายอะไรได้นะครับเราก็ต่อคอมแบบนี้เลยก็ได้ต่อเข้าลายแบบนี้นะครับคอมระหว่างลายนะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปวัดดูนะครับเดี๋ยวผมซูมก็ได้จะได้เห็นใกล้ๆนะครับซูม
ตรงนี้นะครับเป็นคาปาซิเตอร์บวกนะอันนี้ลบนะครับเขาต่ออนุกรมการบวกลบนะครับตรงนี้นะจับกาวตรงนี้ได้เลยนะครับจับกาวตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นกาวนะครับตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับชุด PFC นะครับก็คือขดลวดตรงนี้นะอันนี้เป็น L นะครับตรงนี้นะเป็น L มานะครับแล้วก็จะมีไดโอดนะครับไดโอดก็มาแถวๆนี้แหละนะครับไดโอดก็อาจจะต่อค่อมไปตรงไหนล่ะจากนี่ไปไหนตรงนี้มันจะต้องมาตรงนี้นะครับไดโอดมันจะต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละนะครับอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่เข้าตรงนี้ได้จะต้องมีไดโอดอยู่อีกสักตัวนะครับแต่ว่ามันอยู่อีกด้านหนึ่งนะแต่อันนี้เป็นขดลวด L นะขดลวด PFC นะครับก็เดี๋ยวจุดที่เราจะวัดก็จะมีไฟเข้าหน้าขดลวดนะครับไฟเข้าหน้าขดลวดก็คือตัวนี้นะตรงนี้ไฟเข้าหน้าขดลวดวัดตรงนี้นะครับจุดขาเกจไม่ควรวัดนะครับดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับอาจจะไปรบกวนคลื่นสัญญาณเขาในหลายๆคลิปที่ผมเคยบอกไปนะจากการซ่อม power supply นะครับแรกๆโน้นนะครับจุดขาเกจนะครับไม่ควรใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ไปวัดอนาล็อกก็ไม่ควรไปวัดนะครับเพราะมันจะเป็นการไปเสริมนะครับไปเสริมคลื่นสัญญาณนะครับอาจจะทำให้มอสเฟตระเบิดได้อันนี้ก็บอกกันแชร์กันนะครับในกลุ่มเพื่อนช่างนะเพื่อน FC แม้เราอยากรู้ขนาดไหนตอนที่ทำงานคู่กับไฟไฮโวลต์ไม่ควรวัดจุดที่วัดได้ก็คือตอนที่เราทดสอบครับจากไฟเล็กๆครับไฟ16โวลต์นะครับเพื่อวัดขาเกจอันนั้นวัดได้นะครับ IC ไม่ระเบิดแต่ถ้าเกิดเราไปวัดตอนที่เขาทำงานเนี่ยกำลังเวียงเนี่ยมอสเฟตอาจจะระเบิดได้หรือ IC PWM อาจจะเสียได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามวัดเด็ดขาดถ้าเขาทำงานได้ตอนที่ทำงานแล้วก็คือจบเลยไม่ควรไปวัดแต่ถ้าวัดตอนไหนวัดตอนที่ทดสอบป้อนไฟมาทดสอบอันนั้นวัดได้นะครับนะเดี๋ยวเราไปวัดดูนะครับเดินไฟเข้ามานะครับระเบิดไหมนะครับเช็คดูนะครับลายถูกต้องนะครับกราวนิวตรอนนะครับนะครับระวังมือระวังไม้ด้วยนะคำเตือนนะครับการซ่อมอุปกรณ์ไฟที่เป็นไฮโวลต์นะอันตรายมากนะครับจะต้องทำด้วยความระมัดระวังและมีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งนะโอเคนะครับไปทดสอบกัน3 2 1นะครับโอเคนะครับเวลาเราจับกราวนะครับอย่ามาจับกราวไฟต่ำนะกราวต้องใช้กราวไฟสูงนะครับกราวผมใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะไฟ400เข้ามาเรียบร้อยไหมนะครับเข้ามาได้315โวลต์นะครับขนลวดเรียบร้อยไหมนะครับขนลวดมาได้นะครับโอเคจากนั้นขนลวดที่2นะครับขนลวดเราจะวัดขนลวดที่2นะครับมีการเติมไฟไหมนะครับหรือจะวัดสแตนบายก่อนก็ได้นะครับเขาผ่านเรคติฟายไดโอดมาเนี่ยนะครับผ่านเรคติฟายไดโอดมาเนี่ยวัดตรงนี้เลยนะแต่ระวังปลายมิเตอร์เรานะมันอยู่ใกล้กันมากเลยเห็นไหมระวังปลายมิเตอร์เราจะไปจิ้มโดนตรงนี้คือไฟ300โวลต์นะตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้คือไฟ16โวลต์เท่านั้นเองถ้ามันออกมาจะออกประมาณ16 ถึง 20โวลต์เท่านั้นเองนะครับนึกภาพออกไหมถ้ามันออกมาเนี่ยจะออกมาแค่16โวลต์เพราะฉะนั้นถ้าเราพลาดถ้าปลายมิเตอร์เราเผลอไปโดนตรงนี้กับตรงนี้ชนกันไฟ300นะจะวิ่งพุ่งเข้า IC PWM นะครับ IC ระเบิดทันทีนะครับจะลุกลามบานปลายเลยนะครับอาจจะมีตัว R ไหม้ทางฝั่งไฟต่ำเนี่ยก็อาจจะไหม้ด้วยนะครับเพราะว่ามันบางทีมันสปาร์คผ่านออปโตมาอาจจะไหม้ด้วยหรือนะครับอาจจะไหม้ทางตัวคาปาอะไรเงี้ยลุกลามบานปลายเพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะวัดตรงนี้ก็ไม่ควรวัดนะครับก็ห่างๆไปอีกสักหน่อยตรงนี้นะครับเนี่ยนะห่างๆไปอีกสักหน่อยเนี่ยตรงนี้นะกราวจับนี่เนี่ยมันตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะก็ห่างๆมาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ไฟขนลวดชุดที่2ออกแบบนี้มีผลแล้วไฟขนลวดชุดที่2ออกแบบนี้นะครับถือว่าลุ้นแล้วนะครับแสดงว่าชุด PWM ทำงานได้ดีหม้อแปลงไฟแบกทำงานได้ดีแสดงว่ามีไฟออกเรียบร้อยแล้ว 16.5 โวลต์ตอนนี้ IC PWM ทำงานเต็มกำลังแล้วนะครับทำงานเต็มกำลังแล้วเราก็มาวัดชุดสแตนบายดูนะครับไฟสแตนบายออกเรียบร้อยครับออก5โวลต์เรียบร้อยนิ่งด้วยนะครับแบบนี้เปิดเครื่องติดแน่นอนแต่เปิดไม่ได้นะเปิดไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยน C ก่อนนะครับต้องเปลี่ยน C ก่อนหรืออาจจะเปิดได้ก็ได้ก็ลองเปิดดูแต่อย่างเงี้ยคือเรียบร้อยแล้วถ้าไฟสแตนบายมาแบบนี้นะครับไฟสวิตช์ก็มีเรียบร้อยไหม
นะครับเดี๋ยวไปวัดไฟสวิตช์กันนะครับไฟสวิตช์รุ่นนี้ออกกี่โวลต์นะตรงนี้นะไฟสวิตช์ตัวนี้ออกกี่โวลต์นะครับมันจะมี5โวลต์กับ3โวลต์ครับบางรุ่นก็ออก3โวลต์นะไฟสวิตช์ตัวนี้ก็ออก5โวลต์เรียบร้อยครับออกเรียบร้อยนะเนี่ยแบบนี้อันนี้คือเรียกไฟ power on ไฟ power on ออกนิ่งเรียบร้อยถือว่าสำเร็จเปิดเครื่องได้แน่นอนนะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ไฟสวิตช์ไม่ออกก่อนหน้านี้นะครับก็คือไฟสแตนด์บายไม่ออกไฟสวิตช์มีแต่กระเพื่อมมันแปลกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราเคลียร์แล้วตัวนี้เขาเรียกว่าแผงตั้งนะครับแม้เราอยากรู้ขนาดไหนก็ตามนะครับไม่ควรวัดเก็บเพราะอะไรนะครับมันอาจจะไปวัดแจ็คพอตโดนขาเกตของ IC PWM นะครับที่เป็นจ่ายสัญญาณพัดออกมาอาจจะทำให้งานซ่อมของเรายืดเยื้อไปอีกนะครับแม้เราอยากรู้ขนาดไหนก็ตามเพราะฉะนั้นถ้ามันดีอยู่ก็ไม่ควรวัดนะครับให้มันเสียก่อนให้มันสมมุติว่าเราจัมป์ออนแล้วมันไม่ออกแบบนั้นเราควรวัดหาแต่ถ้าเราจัมป์ออนดูแล้วมันออกนะครับก็ให้มันออกไปนะครับไม่ควรไปวัดนะครับจุดที่เราจะวัดก็วัดเกตก็แค่นี้แหละแต่ห่างๆจากขาเกตไปนะครับไม่เช่นนั้นงานซ่อมของเราอาจจะยืดเยื้อได้นะครับอาจจะยืดเยื้อได้เลยนะครับโอเคนะครับน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ชุดไฟต่ำนะครับมีบวมเยอะเลยนะครับ 3-4 ตัวเลยนะครับออกแล้วเรียบร้อยนะครับก็ผมวัดไฟสแตนด์บายเลยนะชุดบนผมไม่วัดแล้วนะครับเพราะว่าผมซีนแล้วนะผมวัดเรียบร้อยนะครับก็มันไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนกับที่ต้นคลิปที่เราทดสอบไปนั่นแหละนะครับจุดนั้นไม่มีอะไรไฟสแตนด์บายออกเรียบร้อยนะ 5.15 ไฟ PS on ออกไหมนะครับไฟ PS on ออก 5.4 โอเคนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะจัมป์เปิดเครื่องนะครับอันนี้นะเป็นสวิตช์ power on นะอันนี้คือหลอดไฟนะครับหลังจากที่เรากด power on แล้วเนี่ยถ้าเห็นหลอดไฟติดนะครับก็แสดงว่าชุดไดร์เนี่ยชุดบนเนี่ยทำงานได้ไฟสแตนด์บายทำงานได้สมบูรณ์นะครับเราก็ถือว่าจบงานได้นะครับเราก็ต้องรอดูอาการเรื่องการช็อตการระเบิดอะไรอีกนะมันจะมีการช็อตการอะไรไหมก็ว่ากันไปตามหน้างานนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยหรือขณะทำการไดร์เนี่ยข้อควรระวังคือห้ามวัดสัญญาณขาเกตเด็ดขาดนะครับแม้กระทั่งเราจะไปวัดตรงจุดออกหน้า IC นะครับหมายความว่าถ้าเราจะไปวัดตรงจุดที่ IC ออกมาเลยเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสสูงที่จะพลาดได้เพราะว่าปลายมิเตอร์เราอาจจะไปพลาดโดนได้หรือว่าคลื่นความถี่อาจจะมีการกวนกัน IC พันก็อาจจะเสียได้เราจะกดเปิดเครื่องดูนะครับจะเปิดเครื่องได้ไหมนะครับจะตุ้มหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะครับ3 2 1เปิดได้นะครับเปิดเครื่องได้เปิดเครื่องได้นะกดแช่นะครับกดแช่แล้วเปิดได้นะครับเปิดได้นะเนี่ยนะครับผมต่อไฟหลอดไฟอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อันนี้ขั้วบวกอันนี้กราวนะครับเปิดได้แล้วครับเครื่องนี้มี PFC นะครับตอนที่เราไดร์เนี่ยเราอาจจะวัด PFC ได้นะครับ PFC เนี่ยนะครับเราวัดตรงไฟได้ว่าไฟมันบูสต์ขึ้นเท่าไหร่อันนั้นเราวัดได้แต่เราวัดเพื่อเป็นความรู้ได้แต่ทุกงานเนี่ยนะครับในทุกงานที่เราซ่อมเนี่ยนะครับเราก็ไม่ควรจะวัดนะครับก็คือว่ามันก็เหมือนกันทุกเครื่องนะครับ PFC มันก็บูสต์ไปถึง400โวลต์นั่นแหละหรือ390โวลต์นะครับมันจะไม่เกินค่า C หรอกนะครับถ้า C เขาใช้420โวลต์เนี่ยมันก็จะบูสต์ได้ประมาณสัก390นะโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นไฟสูงเนี่ยถ้าเครื่องสามารถทำงานได้หมดแล้วเนี่ยเราซ่อมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยไฟสูงไม่ควรวัดหลังไดโอดเนี่ยวัดได้ที่เป็นไฟ DC นะอย่าไปวัดตรงหม้อแปลงนะมิเตอร์มันไม่โชว์นะครับวัดตรงไดโอดเนี่ยที่มันจะเข้าไปพวกนี้นะครับเราก็ไล่วงจรหานะครับไดอะแกรมเนี่ยนะครับไดอะแกรมหม้อแปลงแยกขดไปดูที่วงจรซอฟต์สตาร์ทที่ผมทำนะครับเรื่อง Flyback Converter จำไดอะแกรมไว้ในหัวนะครับจากนั้นไล่วงจรได้เลยก็จะไล่วงจรได้ไม่ยากนะครับจะหาความสัมพันธ์ได้ไม่ยากนะครับนะโอเคนะครับทดสอบเปิดครับ3 2 1นะครับเปิดได้นะครับสว่างเรียบร้อยนะเนี่ยครับสว่างเรียบร้อยนะ3 2 1นะครับเปิดได้เนี่ยผมเปิดทางนี้นะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดได้แบบนี้ถือว่าดีนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจบงานกันก็คือเราก็ไป
ไปประกอบนะครับใส่เคสใส่พัดลมนะครับแล้วก็ลองเปิดสักชั่วโมง2 ชั่วโมงส่งงานลูกค้าได้นะครับประมาณนั้นนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ